ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพนักงานสอบสวนกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคได้นำตัวในวรัตน์พลวรัตน์วรกุลหรือบอสพอลผู้ต้องหามายื่นคำร้องฝากขังครั้งที่1ต่อศาลอาญาซึ่งในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาและศาลได้พิจารณาคำร้องและสอบผู้ต้องหาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาตามคำร้องของพนักงานสอบสวน โดยในวันนี้ผู้ต้องหาไม่ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวนต่อศาลอาญาเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จึงได้นำตัวนายวรัตน์พลไปควบคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ